จากตอนที่1ที่ผ่านมาได้พูดถึงคุณสมบัติแบบเจาะลึกที่มาที่แท้จริงรายละเอียดเบื้องลึกวิธีใช้หินโมดาไวท์ตอนที่2นี้ซึ่งเป็นตอนจบเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีการสื่อสารกับหินโมดาไวท์หรือการ channeling วิธีสังเกตโมดาไวท์ปลอมเบื้องต้นเพื่อป้องกันการหลงกลจากตลาดมืดของหินโมดาไวท์ปลอมกันครับหลักฐานทางโบราณคดีบ่งบอกว่ามนุษย์ในยุคหินตอนปลายหรือราว 25,000 ปีก่อนได้รู้จักและใช้โมดาไวท์มาแล้วโดยการค้นพบชิ้นสำคัญคือ Venus of Willendorf รูปปั้นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ขุดพบในประเทศออสเตรียโดยมีเศษโมดาไวท์อยู่ร่วมในชั้นดินเดียวกันในหลุมฝังศพของชนชั้นสูงบางแห่งในสาธารณรัฐเช็กและออสเตรียพบว่าโมดาไวท์ถูกฝังไปพร้อมกับศพบ่งบอกถึงการใช้ในฐานะเครื่องรางเครื่องป้องกันหรืออาจเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาในยุคก่อนประวัติศาสตร์มีการค้นพบโมดาไวท์ที่ถูกเจาะรูและขัดเป็นเครื่องประดับอย่างประณีตซึ่งชี้ว่ามนุษย์ในยุคนั้นให้คุณค่าและเข้าใจพลังของหินนี้ในระดับสูงแม้จะไม่มีเครื่องมือสมัยใหม่หรือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ก็ตามหากพูดถึงตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ลึกซึ้งที่สุดในโลกตะวันตกหนึ่งในสัญลักษณ์ที่คนทั่วโลกรู้จักคือ Holy Grail หรือจอกศักดิ์สิทธิ์สิ่งของลึกลับที่เชื่อว่าเคยใช้รองเลือดของพระเยซูคริสต์ในเหตุการณ์ตรึงกางเขนจอกนี้ถูกกล่าวขานว่าสามารถมอบพลังในการฟื้นฟูร่างกายการตื่นรู้และแม้แต่การเป็นอมตะในบางตำนานโดยเฉพาะตำนานกษัตริย์อาเธอร์เกรลไม่ได้เป็นถ้วยทองธรรมดาหากแต่ถูกบรรยายว่าเป็นอัญมณีสีเขียวจากท้องฟ้าหรือ Emerald that fell from the crown of Lucifer ซึ่งตรงนี้เองที่เริ่มมีการโยงกับโมดาไวท์อย่างน่าสนใจผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้ตั้งข้อสังเกตว่าคำบรรยายของ Holy Grail ในบางเวอร์ชั่นสอดคล้องกับลักษณะของโมดาไวท์ทั้งในแง่ของสีเขียวโปร่งแสงแหล่งกำเนิดจากฟากฟ้าพลังในการเปลี่ยนแปลงและเปิดจิตวิญญาณเขาจึงตั้งคำถามว่าโมดาไวท์อาจเป็นแรงบันดาลใจที่อยู่เบื้องหลังตำนานเกรลหรือไม่อีกหนึ่งวัตถุลึกลับที่ถูกเชื่อมโยงกับโมดาไวท์คือ Emerald Tablet หรือคัมภีร์มรกตซึ่งเชื่อกันว่าเขียนโดยทอธหรือ Hermes Trismegistus ปรมาจารย์ในตำนานของอียิปต์โบราณและต้นกำเนิดของศาสตร์เฮอร์เมติกใจความสำคัญของแผ่นจารึกนั้นคือ That which is below is like that which is above and that which is above is like that which is belowหรือแปลได้ว่าสิ่งที่อยู่เบื้องล่างคือสิ่งเดียวกับที่อยู่เบื้องบนและสิ่งที่อยู่เบื้องบนก็คือสิ่งเดียวกับที่อยู่เบื้องล่างคำสอนนี้กล่าวถึงการหลอมรวมของจักรวาลกับโลกซึ่งมีความเชื่อมโยงกับที่มาของโมดาไวท์อย่างน่าทึ่งเพราะหินนี้คือผลผลิตจากการรวมกันของวัตถุจากฟ้าหรืออุกกาบาตกับเปลือกโลกหรือแร่ธาตุพื้นดินการเชื่อมโยงในเชิงจิตวิญญาณในหลายวัฒนธรรมโมดาไวท์ยังถูกมองเป็นหินที่เปิดพอท่อแห่งจิตหรือเชื่อมโยงกับระดับจิตเหนือสำนึกหรือ higher self ได้ง่ายกว่าหินชนิดอื่นๆและในบางกรณีผู้ฝึกฝนทางจิตเชื่อว่ามันสามารถใช้เพื่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตต่างมิติเช่นอารยธรรมจากดวงดาวหรือสภาจิตแห่งจักรวาลในแง่นี้เองโมดาไวท์จึงไม่ได้เป็นเพียงหินบำบัดแต่คือสิ่งมีชีวิตพลังงานสูงที่ทำหน้าที่เป็นครูทางวิญญาณของมนุษย์The Moldavite Channelings วิธีการรับสารจากหินหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ลึกลับและน่าหลงใหลที่สุดในการทำงานกับ Moldavite คือ Channeling หรือการรับสารจากพลังงานที่สื่อสารผ่านหินโดยผู้มีจิตสัมผัสสูงจะสามารถรับข้อความจากสภาจักรวาลหรือจิตแห่ง Moldavite ซึ่งเป็นพลังงานในระดับที่สูงมากมีการบันทึกคำจากการสื่อสารทางจิตวิญญาณที่ได้รับจากสื่อกลางอย่างเอลวูส แบบิตและออริลอยธาที่กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโมดาไวท์ว่าเป็นตัวแทนของการเร่งวิวัฒนาการจิตของมนุษย์เพื่อเตรียมตัวรับคลื่นพลังงานใหม่จากจักรวาลข้อความเหล่านี้บางครั้งมาในรูปแบบภาพเสียงหรือแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนโดยมักมีเนื้อหาที่กระตุ้นให้ผู้ถือครองเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงและขจัดความกลัวเพื่อก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงขั้นสูงวิธีสร้างพิธีกรรมส่วนตัวกับโมดาไวท์ 1. เลือกสถานที่เงียบสงบไม่มีสิ่งรบกวน 2. วางโมดาไวท์ไว้ที่กึ่งกลางฝ่ามือหรือตรงจักระที่คุณต้องการเปิด 3. ตั้งเจตนาเช่นขอให้พลังงานของโมดาไวท์นำทางสู่การเปลี่ยนแปลงที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของข้าพเจ้า 4. หลับตาหายใจลึก3 ครั้งแล้วเข้าสู่ภาวะนิ่ง 5. สังเกตความรู้สึกความคิดหรือภาพที่ปรากฏขึ้นอย่างไม่ตัดสิน 6.
บันทึกประสบการณ์หลังจบพิธีในสมุดเฉพาะเพื่อดูพัฒนาการในระยะยาวประสบการณ์การใช้จริงมีรายงานจากผู้ใช้โมเดลไวท์ทั่วโลกที่เล่าถึงประสบการณ์เหนือธรรมชาติเช่นการรู้อนาคตการฝันเห็นสิ่งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตจากต่างมิติหรือแม้แต่การเกิดประสบการณ์ทางศาสนาอย่างลึกซึ้งเช่นการหลอมรวมกับจักรวาลแบบไร้ตัวตนหรือ Cosmic Unionประเด็นสำคัญคือโมเดลไวท์เป็นเสมือนประตูแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เปิดแล้วจะพร้อมสำหรับสิ่งที่อยู่ข้างในดังนั้นการใช้โมเดลไวท์ควรทำด้วยความเคารพความเข้าใจและสติอย่างเต็มที่ด้วยความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของโมเดลไวท์โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากระแสของหินนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกจนเกิดเป็นไข้โมเดลไวท์ส่งผลให้ราคาพุ่งสูงขึ้นถึง 5-10 เท่าในเวลาอันสั้นและนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของตลาดหินปลอมที่ผลิตอย่างเป็นระบบและแพร่กระจายรวดเร็วโดยเฉพาะจากเอเชียบางประเทศที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีและบางส่วนของยุโรปตะวันออกการหลอกลวงมักเกิดขึ้นกับผู้ซื้อหน้าใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์หรือแม้แต่ผู้ที่เคยศึกษาแต่ยังไม่เคยสัมผัสโมเดลไวท์แท้จริงจึงเกิดการเสนอแนวทางในการแยกแยะโมเดลไวท์แท้ออกจากของปลอมแบบละเอียดและใช้งานได้จริงจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะหินโมเดลไวท์ระดับโลกหลายรายไว้ดังนี้ลักษณะภายนอกผิวสัมผัสพูดได้พื้นผิวธรรมชาติหรือ edge surfaceโมเดลไวท์แท้จะมีพื้นผิวที่ไม่เรียบเป็นลายพับคลื่นหรือหลุมเล็กๆที่เกิดจากการกัดกร่อนตามธรรมชาติในดินนับล้านปีเรียกว่าผิว H ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่แก้วหลอมปลอมเลียนแบบได้ยากหากคุณเห็นโมเดลไวท์ที่ผิวเรียบเกินไปเหมือนแก้วขัดใหม่หรือไม่มีลวดลายเลยมีโอกาสสูงที่จะเป็นของปลอมรูปร่างโดยรวมโมเดลไวท์แท้มักจะมีรูปร่างไม่สมมาตรเป็นหยดน้ำแผ่นบางหรือชิ้นทรงอิสระที่ดูเป็นธรรมชาติหากเห็นหินที่ตัดแต่งมาอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนเครื่องประดับเกินไปควรสงสัยไว้ก่อนฟองอากาศจิ๋วในเนื้อหินโมเดลไวท์แท้มักมีฟองอากาศขนาดเล็กมากภายในที่กระจายไม่สม่ำเสมอซึ่งเกิดจากการเย็นตัวอย่างรวดเร็วกลางอากาศหลังการระเบิดจากอุกกาบาตฟองเหล่านี้มองเห็นได้ภายใต้แว่นขยายหรือกล้องส่องเพชรของปลอมมักมีฟองอากาศที่ใหญ่กว่ากลมเกินจริงและกระจายอย่างสม่ำเสมอซึ่งเป็นลักษณะของแก้วโรงงานการตอบสนองต่อแสง UV และแสงธรรมชาติโมเดลไวท์แท้บางชนิดจะมีการเรืองแสงเล็กน้อยภายใต้แสง UV หรือมีแสงสะท้อนสีเขียวอมเหลืองหากส่องด้วยแสงธรรมชาติจากด้านหลังหินปลอมมักไม่มีการเรืองแสงหรือสะท้อนแสงแบบผิดธรรมชาติเช่นสีเขียวจัดจ้านเกินไปหรือมีประกายกลิตเตอร์เหมือนแก้วแฟนซีความหนาแน่นและน้ำหนักโมเดลไวท์แท้มีความหนาแน่นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.32 ถึง 2.38 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่งทำให้มันเบากว่าแก้วทั่วไปหากคุณถือหินแล้วรู้สึกว่ามันหนักกว่าที่ควรเป็นอาจต้องสงสัยว่าเป็นแก้วผสมโลหะหรือของปลอมแหล่งที่มาและใบรับรองซื้อจากร้านที่มีชื่อเสียงและรีวิวดีมีการระบุแหล่งขุดชัดเจนเช่นเบเซตนิดหรือชลุมที่อยู่ในสาธารณรัฐเช็กหลีกเลี่ยงการซื้อจากร้านที่ไม่สามารถให้ข้อมูลแหล่งที่มาหรือเสนอราคาต่ำเกินจริงเมื่อเทียบกับท้องตลาดหากเป็นการซื้อออนไลน์ให้ขอดูวิดีโอและมุมมองหลายด้านพร้อมขอใบเซอร์ติฟิเคตหรือคำรับรองจากนักแร่ธาตุเทคนิคเพิ่มเติมใช้กล้องจุลทรรศน์หรือเครื่องวิเคราะห์หากต้องการความแน่นอนสูงสามารถใช้เครื่องมือวิเคราะห์เช่นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงหรือ Optical Microscope เครื่องวัดถ่วงจำเคาะการทดสอบรังสีอินฟราเรดหรือ Infrared Spectroscopy ซึ่งสามารถบ่งบอกโครงสร้างระดับโมเลกุลว่าเป็นแก้วธรรมชาติหรือไม่โปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจาก Histozone ครับ